ถ้าพูดถึงคนที่ฉลาดที่สุดในโลกหลายๆคนอาจคิดถึงไอน์สไตน์ที่คิดค้นสูตร E เท่ากับ mc ยกกำลังสองแต่ก็ยังมีคนที่ถูกจัดว่าฉลาดกว่าไอน์สไตน์และเป็นคนที่ถูกจัดว่าฉลาดที่สุดเท่าที่โลกเคยมีมาก็ว่าได้เพราะเขามี IQ มากถึง300เลยทีเดียวแต่ทำไมเขาถึงไม่ค่อยมีใครพูดถึงความเก่งของเขาเป็นยังไงและมีผลงานอะไรบ้างอับดุลขอพาไปรู้จักกับวิลเลียมเจมส์ซิดิสอัจฉริยะที่ถูกบังคับ1. Universal Genius วิลเลียมเจมส์ซิดิสได้รับฉายาว่าเป็นผู้ที่ฉลาดระดับจักรวาลหรือ Universal Genius เพื่อเป็นการเปรียบเทียบให้เห็นสติปัญญาของเขาว่ามากกว่าคำว่าที่สุดในโลกด้วยระดับ IQ หรือชาวปัญญาของเขาซึ่งวัดได้สูงราว260ถึง300ไม่ว่าจะวัดด้วยวิธีไหนทำให้พอจะสรุปได้ว่านี่คือมนุษย์ที่มี IQ สูงที่สุดเท่าที่เคยมีมาโดยประชากรราว 95% จะมี IQ หรือค่าเฉาอยู่ที่ระหว่าง70ถึง130ผู้ที่มี IQ เกินกว่า136จะถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มอัจฉริยะส่วนเด็กอัจฉริยะโดยทั่วไปหมายถึงเด็กวัยต่ำกว่า12ขวบที่มีความรู้ความสามารถเหนือกว่าระดับเฉลี่ยของผู้ใหญ่ในสาขาวิชาใดๆเช่นวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ภาษาศาสตร์ศิลปศาสตร์อย่างน้อย1สาขา2. ฉายแววอัจฉริยะตั้งแต่ไม่ถึงขวบเขาเกิดเมื่อวันที่1เมษายนในนิวยอร์กเพียงแค่ลืมตามาดูโลกได้6เดือนวิลเลียมก็สามารถสะกดคำแรกในชีวิตได้นั่นคือคำว่าดอและพออายุได้8เดือนก็สามารถใช้ช้อนตักอาหารกินเองได้แล้วที่เป็นแบบนี้ส่วนหนึ่งน่าจะมาจากแรงขับดันของพ่อแม่ของเขาซึ่งก็คือบอริสและซาร่าซิดิสซึ่งได้อพยพลี้ภัยมายังประเทศอเมริกาเช่นเดียวกับชาวรัสเซียเชื้อสายยิวอีกจำนวนมากและเพียงไม่นานนักทั้งคู่ก็กลายเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงเนื่องจากบอริสเป็นหนึ่งในคนรุ่นแรกๆที่พัฒนาการศึกษาวิชาจิตวิทยาและซาร่าก็เป็นหนึ่งในผู้หญิงเพียงไม่กี่คนที่มีดีกรีปริญญาทางการแพทย์ในสมัยนั้นความเก่งและความฉลาดของทั้งคู่นี่เองที่สอนให้ลูกรู้จักตัวอักษรและการผสมคำเมื่อครบรอบวันเกิด5ขวบวิลเลียมก็สามารถเคาะแป้นพิมพ์ดีดเขียนจดหมายส่งถึงห้างสรรพสินค้าเมซี่สั่งซื้อของเล่นด้วยตัวเองได้แล้วและต่อมาเขาก็ขวนขวายเรียนรู้ในสาขาวิชาต่างๆด้วยตัวเองก่อนจะถูกส่งตัวเข้าเรียนไวยากรณ์เมื่ออายุได้6ขวบพอ8ขวบเขาก็มีความรู้ถึง8ภาษาได้แก่ละตินกรีกฝรั่งเศสรัสเซียเยอรมันฮีบรูตุรกีและอาร์เมเนีย 3. เรียนแบบก้าวกระโดดวิลเลียมเรียนชั้นประถมต้นเพียง6เดือนก็เข้าเรียนมัธยมการศึกษาก้าวกระโดดอย่างรวดเร็วของเขาไปสะดุดตาสื่อมวลชนหนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทม์นำเสนอเรื่องราวความเป็นอัจฉริยะของวิลเลียมเมื่ออายุได้7ปีสามารถทำข้อสอบของ Harvard Medical School และ MIT ได้จนกระทั่งเมื่อเขามีอายุ8ขวบก็สามารถเขียนหนังสือเกี่ยวกับกายวิภาคศาสตร์และดาราศาสตร์ออกมาทั้งหมด4เล่มเมื่ออายุได้9ปีพ่อของเขาพยายามส่งเขาเข้าศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยแต่ก็ถูกปฏิเสธโดยให้เหตุผลว่าเขายังเด็กจนเกินไปยังขาดการพัฒนาการทางด้านอารมณ์ที่เพียงพอต่อการใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยแต่บอริสก็ยังพยายามยื่นหนังสือถึงคณะกรรมการบริหารโน้มน้าวให้มหาวิทยาลัยยินยอมรับวิลเลียมเข้าศึกษาระหว่างรอคอยคำตอบรับของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดวิลเลียมก็ฆ่าเวลาด้วยการไปเยี่ยมเยือนมหาวิทยาลัยทัฟต์เปิดอ่านหนังสือคณิตศาสตร์มองหาข้อผิดพลาดในหนังสือและทำการแก้ไขค้นหาข้อมูลทฤษฎีต่างๆที่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เขียนและมองหาช่องโหว่ในที่สุดเขาก็ได้เข้าศึกษาที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดได้สมความตั้งใจตอนอายุได้11ปีถือเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยที่มีอายุน้อยที่สุดในโลกปีต่อมาในเดือนมกราคมปี1910วิลเลียมได้รับเชิญให้บรรยายเรื่องคณิตศาสตร์4มิติต่อหน้าผู้ทรงคุณวุฒิและนักศึกษาวิชาคณิตศาสตร์ชั้นสูงศาสตราจารย์แดเนียลคอมสต็อกจากมหาวิทยาลัย MIT ถึงกับทำนายว่าในอนาคตวิลเลียมจะกลายเป็นนักคณิตศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของศตวรรษที่20เขาจบการศึกษาระดับปริญญาตรีศิลปศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับ1เมื่อวันที่18มิถุนายน
ปี 1914 จากที่นั่นด้วยวัยเพียง 16 ปี 4. เพชรที่มีรอยร้าวหลังจากที่เรียนจบแล้ววิลเลียมเจมส์ซิดดิสแทบจะไม่มีผลงานอะไรเป็นชิ้นเป็นอันอีกเลยส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะความเบื่อหน่ายที่โดนกดขันเคี่ยวเข็นจากผู้เป็นพ่อและแม่ตั้งแต่ยังเป็นทารกและความกดดันจากรอบข้างที่เขาต้องแบกเอาไว้วิลเลียมเคยได้งานเป็นอาจารย์หลังจบการศึกษาโดยสอนคณิตศาสตร์ในมหาวิทยาลัยไลส์เมืองฮิวสตันรัฐเท็กซัสแต่สอนอยู่ได้ไม่ถึงปีก็ลาออกเนื่องจากเขาถูกกดดันจากบรรดาลูกศิษย์ที่มีอายุมากกว่าหลายปีเมื่อเพื่อนคนหนึ่งถามว่าทำไมเขาถึงลาออกเขาก็ตอบว่าเขาไม่เคยรู้เลยว่าทำไมมหาวิทยาลัยถึงให้งานเขาเพราะเขาไม่เคยเป็นครูและไม่ได้อยากไปสอนแต่ถูกขอให้ไปเขาเคยบอกกับผู้สื่อข่าวหลังจากสำเร็จการศึกษาได้ไม่นานว่าต้องการมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบด้วยการใช้ชีวิตสันโดษไม่ยุ่งเกี่ยวกับสังคมอีกทั้งยังสาบานว่าจะไม่แต่งงานจะขอครองพรหมจรรย์ไปตลอดชีวิตซึ่งนั่นก็น่าจะบอกได้ดีว่าเขามีความคิดที่ค่อนข้างจะแปลกแยกไปจากคนทั่วไปและสภาพจิตใจของเขานั้นมันเริ่มมีรอยร้าวเสียแล้ว 5. ถึงคราวแตกสลายปี 1919 วิลเลียมเข้าร่วมชุมนุมประท้วงคัดค้านการเกณฑ์ทหารการประท้วงครั้งนี้บานปลายเป็นการจลาจลวิลเลียมถูกจับกุมตัวซึ่งกลายเป็นข่าวใหญ่เพราะว่าเขานั้นมีสถานะเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในท้องถิ่นบอริสวิงเต้นช่วยลูกชายให้พ้นคุกภายใต้เงื่อนไขควบคุมความประพฤติและกักบริเวณเป็นเวลา1 ปีพ่อแม่ของเขาขังเขาไว้ในโรงพยาบาลสำหรับผู้ที่ป่วยเป็นโรคทางจิตในมลรัฐนิวแฮมป์เชียร์เป็นเวลา1 ปีและต่อด้วยที่แคลิฟอร์เนียอีก1 ปีรวมถึงเริ่มควบคุมเขาและข่มขู่เขาว่าจะให้ย้ายไปโรงพยาบาลบ้าหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้วิลเลียมก็เริ่มหลบหน้าหลบตาหนีผู้คนไปทำงานเป็นเสมียนตามร้านเล็กๆและเมื่อมีใครจำเขาได้เขาก็จะลาออกหนีไปหางานใหม่ในปี 1944 วิลเลียมได้ฟ้อง The New Yorker สำหรับบทความที่ตีพิมพ์ในปี 1937 ชื่อ Where Are They Now โดยเจมส์เทอร์เบอร์โดยวิลเลียมกล่าวหาว่าบทความนี้เขียนข้อความเท็จและใส่ร้ายเขาแต่ศาลล่างได้ยกฟ้องโดยให้เหตุผลว่าในฐานะบุคคลสาธารณะเขามีสิทธิ์ถูกวิพากษ์วิจารณ์ได้เขาแพ้การอุทธรณ์คดีรอบที่ 2 ในปี 1940 จากบทความเดียวกันสุดท้ายเขาก็เสียชีวิตจากภาวะเลือดออกในสมองในปี 1944 ที่บอสตันเมื่ออายุ 46 ปีถือเป็นการจบชีวิตของชายผู้ที่มี IQ สูงที่สุดในโลกไปอย่างโดดเดี่ยวเดียวดาย